5 อันดับที่พักวิวทะเลสุดหรูพัทยาไปชมกันเลย อันดับที่ 5 Royal Cliff Beach Terrace พัทยาหนึ่งในที่พักในเครือ Royal Cliff Hotel Group โรงแรมหรูระดับ 5 ดาว ที่จะทำให้วันหยุดพักผ่อนริมทะเลของคุณกลายเป็นวันสุดพิเศษ ตกแต่งสไตล์ไทยร่วมสมัยไม่เหมือนใคร เป็นอาคารทรงต่ำที่ด้านหน้าติดทะเล พร้อมความเป็นส่วนตัว เหมาะสำหรับคู่รักมาฮันนีมูน และวันหยุดพักผ่อนของครอบครัว อันดับที่ 4 โรงแรมมีดบีชพัทยา โรงแรมหรูระดับ 5 ดาว ใจกลางเมืองพัทยา ตกแต่งด้วยสไตล์โมเดิร์น พร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน เพื่อให้วันพักผ่อนของคุณแสนสบายที่สุด ใครมาที่นี่แนะนำให้ไปห้องอาหารปีป้า ชั้น 19 แล้วคุณจะได้พบกับรูฟท็อปที่สามารถชมวิวได้ 360 องศา ทั้งวิวเมือง วิวทะเล และวิวชายหาดพัทยาที่ทอดยาว เหมาะแก่การมาดินเนอร์ จิบเครื่องดื่ม ฟังเพลงชิล นั่งชมวิวในบรรยากาศดีๆ อันดับที่ 3 ฮิลตันพัทยาหนึ่งในโรงแรมหรูระดับ 5 ดาวของเมืองพัทยา เป็นอีกหนึ่งโรงแรมที่สวยงามและบรรยากาศดี โรงแรมติดถนนเลียบชายหาดพัทยาทำให้เดินทางสะดวก ความพิเศษนอกเหนือจากห้องพักทุกห้องที่สามารถมองเห็นวิวทะเล จากระเบียงส่วนตัวแล้ว ยังมีอีกหนึ่งไฮไลท์ที่อยู่บนชั้น 34 ของโรงแรมแห่งนี้คือ ห้องอาหารและบาร์บนดาดฟ้าที่มีวิวสวยที่สุดแห่งหนึ่งในพัทยา เหมาะกับมื้อดินเนอร์กับคนรักพร้อมชมวิวทิวทัศน์ของทะเลที่สวยงาม อันดับที่ 2 วีรินดารีสอร์ทพัทยานาจอมเทียนเอ็มแกลเลอรี่พัทยาที่พักสุดหรูติดหาดจอมเทียนตกแต่งสไตล์โมเดิร์นเรียบง่ายดูดีด้วยคอนเซปต์ไลฟ์สไตล์บายเดอะซีพักผ่อนชิลริมทะเลและไฮไลท์ที่ผู้เข้าพักห้ามพลาดคือ I Sea Sky เป็นรูฟท็อปบาร์บรรยากาศสุดโรแมนติกมองเห็นวิวทะเลพร้อมชมพระอาทิตย์ตกระเบียงกั้นด้วยกระจกใสให้คุณได้เห็นท้องฟ้าและทะเลกันอย่างเต็มตาอันดับที่ 1 อนาอนันต์รีสอร์ทแอนด์วิลล่าพัทยาที่พักสุดหรูระดับ 5 ดาวบนหาดนาจอมเทียนเน้นความเรียบหรูดูมีสไตล์ด้วยการออกแบบสไตล์โมเดิร์นมินิมอลที่เน้นความเรียบหรูผสมกิมมิคเล็กๆน้อยๆเพื่อเพิ่มสีสันเหมาะแก่การมาดินเนอร์นั่งจิบเครื่องดื่มและชมท้องฟ้าค่อยๆเปลี่ยนสีในช่วงเวลาพระอาทิตย์กำลังตกเกณฑ์ที่ใช้ในการเลือกของกลุ่มเราโรงแรมต้องสวยหรูมีวิวทิวทัศน์ที่สวยงามและบริการที่เป็นเลิศเพราะเป็นโรงแรมสุดหรูระดับ 5 ดาวห้องพักสะอาดและความปลอดภัยต้องเป็นที่ 1